ในประวัติศาสตร์โลกโบราณมีชื่อของสตรีไม่กี่คนที่ยังคงสะท้อนกล้องผ่านการเวลากว่า 2,000 ปี และหนึ่งในนั้นคือคลีโอพัตราที่ 7 ฟิเลโอปาตอร์ฟาโรห์องค์สุดท้ายแห่งอียิปต์โบราณพระนางไม่ได้เป็นเพียงราชินีในตำนานรักแต่เป็นนักการเมืองที่ชาญฉลาดสร้างพันธมิตรกับจูเลียสซีซ่าและมาร์คแอนโทนีเพื่อรักษาเอกราชของอียิปต์โบราณเมื่อพระนางสิ้นพระชนม์ในปี 30 ก่อนคริสตกาลอียิปต์ก็ตกเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันเรื่องราวของคลีโอพัตราถูกเล่าขานผ่านประวัติศาสตร์ละครภาพยนตร์และสื่อสมัยใหม่แต่ยิ่งเรื่องเล่าแพร่หลายความจริงกลับยิ่งลึกลับโดยเฉพาะคำถามที่ยังไม่มีคำตอบสุสานของคลีโอพัตราอยู่ที่ใดที่ซึ่งมีเพียงหลักฐานจากนักประวัติศาสตร์โรมันอย่างพลูทาร์คเขียนเอาไว้ว่าพระนางถูกฝังร่วมกับแอนโทนีอย่างสมพระเกียรติทว่าตำแหน่งที่แท้จริงไม่เคยถูกยืนยันนับแต่นั้นมาคลีโอพัตราจึงกลายเป็นทั้งบุคคลในประวัติศาสตร์และเงาลึกลับที่โลกพยายามติดตามปริศนานี้จึงกลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดการค้นคว้าทางโบราณคดีอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ยุคแรกที่เราเพิ่งถอดรหัสอักษรอียิปต์โบราณได้จนถึงการค้นพบท่าเรือใต้ทะเลในปีล่าสุด 2025 และนี่คือเรื่องราวของการค้นหาคลีโอพัตราจากอดีตสู่ปัจจุบันครับตลอดหลายศตวรรษหลังจากคลีโอพัตราเสียชีวิตในปี 30 ก่อนคริสตกาลภาพลักษณ์ของพระนางถูกสร้างขึ้นจากเรื่องเล่าและตำนานโดยเฉพาะจากงานเขียนของนักประวัติศาสตร์กรีกโรมันอย่างพลูทาร์คและดิโอแคสเซียสซึ่งบันทึกเรื่องราวชีวิตและความรักของพระนางไว้ในงานเขียนของพวกเขาและได้กลายเป็นแหล่งข้อมูลหลักมาตลอดในช่วงศตวรรษที่ 16 ถึง 18 แต่ว่าความสนใจในคลีโอพัตราส่วนใหญ่นั้นยังคงอยู่ในกรอบของการศึกษาเอกสารโบราณเหล่านี้เท่านั้นยังไม่มีการขุดค้นทางโบราณคดีเกิดขึ้นเพราะวิชาโบราณคดีสมัยใหม่ยังไม่ถือกำเนิดในยุคนั้นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเกิดขึ้นระหว่างปี 1798 ถึง 1801 เมื่อนโปเลียนโบนาปาร์ตนำกองทัพฝรั่งเศสรุกรานอียิปต์แม้การรุกรานทางการทหารจะล้มเหลวแต่สิ่งที่นโปเลียนทิ้งไว้กลับเปลี่ยนแปลงโลกวิชาการตลอดกาลเมื่อเขาได้พานักวิชาการและนักวิทยาศาสตร์กว่า 150 คนเข้าไปบันทึกและศึกษาโบราณสถานอียิปต์อย่างเป็นระบบวัดขนาดสเก็ตรายละเอียดและบันทึกจารึกจำนวนมหาศาลกลายเป็นผลงานชุด Description de l'Egypte ที่ตีพิมพ์ออกมาตั้งแต่ปี 1809 ถึง 1828 ถึง 1829 รวม 23 เล่มได้กลายเป็นชุดหนังสือภาพและคำบรรยายขนาดใหญ่ที่วางรากฐานของอียิปต์วิทยายุคใหม่และจุดประกายกระแสความคลั่งไคล้อารยธรรมอียิปต์โบราณในยุโรปอย่างไม่เคยมีมาก่อนแต่ปัญหาใหญ่คืออักษรฮีโรกริฟที่ปรากฏอยู่บนวิหารเสาและแผ่นจารึกนับพันชิ้นที่ยังไม่มีใครสามารถอ่านได้จนกระทั่งในปี 1822 ชองฟรองซัว ชองโปลียงนักภาษาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสผู้อัจฉริยะประสบความสำเร็จในการถอดรหัสอักษรอียิปต์โบราณจากหินโรเซตตาและการค้นพบครั้งนี้เปรียบเสมือนการเปิดประตูสู่โลกที่เงียบงันมานานกว่าพันปีนักวิชาการสามารถอ่านและเข้าใจข้อความและจารึกโบราณนับพันชิ้นที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์ทอเลมีรวมถึงพระนามและพระราชกรณียกิจของคลีโอพัตราได้และนั่นก็ทำให้โลกเริ่มเห็นคลีโอพัตราในฐานะกษัตริย์แห่งราชวงศ์ทอเลมีการค้นพบที่ทำลายภาพลักษณ์ในตำนานเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 19 เมื่อนักโบราณคดีค้นพบเหรียญเงินและเหรียญทองแดงสมัยทอเลมีที่มีพระพักตร์ของคลีโอพัตราสลักอยู่กระจายอยู่ในหลายพื้นที่ทั่วอาณาจักรเดิมรวมถึงการค้นพบเหรียญทองแดงใต้โอเบลิสในอเล็กซานเดรียในปี 1879 ถึง 1880 โดยนาวาตรีเฮนรี่เฮชกอรินสิ่งที่ปรากฏบนเหรียญทำให้หลายคนประหลาดใจคลีโอพัตราในภาพจริงมีใบหน้าที่แข็งแกร่งจมูกโด่งคางเด่นชัดและแววตาที่สะท้อนความมีอำนาจแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากภาพหญิงงามในงานศิลปะยุคหลังที่ถูกสร้างขึ้นโดยจินตนาการของชาวตะวันตกเหรียญเหล่านี้กลายเป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญในการศึกษาลักษณะทางกายภาพที่แท้จริงของเธอยุคนี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คลีโอพัตราหลุดพ้นจากกรอบตำนานและเข้าสู่พื้นที่ของการศึกษาทางประวัติศาสตร์เชิงหลักฐานในปี 1992 เป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในการค้นหาคลีโอพัตราเมื่อนักโบราณคดีใต้น้ำชาวฝรั่งเศสฟรองโกดิโอ
เริ่มโครงการสำรวจอ่าวอเล็กซานเดรียอย่างเป็นระบบและได้ค้นพบซากพระราชวังโบราณและท่าเรือหลวงที่จมอยู่ใต้น้ำรวมถึงรูปปั้นเสาและโครงสร้างสถาปัตยกรรมจากยุคทอเลมีการค้นพบนี้เปิดหน้าต่างสู่โลกของเคลีโอพัตราที่เคยสูญหายไปนานกว่า 2,000 ปีต่อมาในปี 1996 ทีมของกอดดิโอได้ค้นพบรูปปั้นหินทรายขนาดใหญ่ที่เชื่อว่าเป็นพระพักตร์ของเคลีโอพัตราในบริเวณท่าเรือโบราณใต้ทะเลพร้อมกับรูปปั้นของฟาโรห์อื่นๆในราชวงศ์ทอเลมีครั้งนี้ทำให้เห็นว่าพระราชวังและท่าเรือหลวงของเคลีโอพัตราตั้งอยู่บริเวณนี้ถัดมาอีก2ปีต่อมาในปี 1998 กอดดิโอและทีมได้ค้นพบเกาะแอนติโรดอสซึ่งเชื่อว่าเป็นที่ตั้งของพระราชวังหลวงของเคลีโอพัตราการสำรวจพบว่ามีห้องโถงขนาดใหญ่ท่าเรือส่วนตัวและโครงสร้างต่างๆที่จมอยู่ใต้น้ำนอกจากนี้ยังพบเครื่องประดับแจกันและวัตถุโบราณมากมายรวมถึงเหรียญที่มีภาพเคลีโอพัตราที่จมอยู่ใต้น้ำมานานกว่า 2,000 ปีในปี 2000 การขุดค้นในบริเวณวิหารไอซิสใกล้อเล็กซานเดรียพบหลักฐานทางศิลปกรรมและจารึกหลายแห่งสะท้อนว่าเคลีโอพัตราทรงสร้างภาพลักษณ์ของพระองค์ในฐานะการจุติของเทพีไอซิสเพื่อเสริมสร้างความชอบธรรมทางการเมืองและศาสนาการค้นหาสุสานของเคลีโอพัตราเริ่มขึ้นอย่างจริงจังในปี 2005 เมื่อทีมโบราณคดีจากสหรัฐอเมริกาและอียิปต์เริ่มโครงการที่วิหารทาโพซิริสแมกนาทางตะวันตกของอเล็กซานเดรียที่นำโดยดรแซฮีฮาวาสอดีตรัฐมนตรีกระทรวงโบราณคดีอียิปต์และดรแคทเธอรีนมาร์ติเนสนักโบราณคดีชาวโดมินิกันในปี 2008 การขุดค้นที่ทาโพซิริสแมกนาพบเหรียญทองคำและเงินที่มีพระพักตร์ของเคลีโอพัตรารวมไปถึงรูปปั้นและหัวปูนปั้นขนาดใหญ่ที่เชื่อว่าเป็นของเธอนอกจากนี้ยังพบระบบอุโมงค์ใต้ดินที่ซับซ้อนซึ่งอาจนำไปสู่สุสานหลวงปีต่อมาในปี 2009 ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลศึกษาได้นำเหรียญเงินโบราณที่มีภาพเคลีโอพัตราและมาร์คแอนโทนีที่ถูกเก็บรักษาไว้ในคลังของ Society of Antiquary of Newcastle upon Time มาตั้งแต่ปี 1920 นำมาสแกนและวิเคราะห์อย่างละเอียดจึงเห็นว่าเคลีโอพัตรามีหน้าผากตื้นจมูกแหลมริมฝีปากบางและคางหย่อนส่วนมาร์คแอนโทนีมีดวงตาโปนคอหนาและจมูกงอการศึกษานี้ยืนยันอีกครั้งว่าเคลีโอพัตราในความเป็นจริงแตกต่างจากภาพลักษณ์ความงามในตำนานในปี 2010 พบกลุ่มสุสานขนาดใหญ่นอกวิหารทาโพซิริสแมกนาซึ่งภายในพบมัมมี่มากกว่า 20 ร่างในสภาพสมบูรณ์พอสมควรโดยถูกฝังหันหน้าเข้าหาวิหารตามความเชื่อทางศาสนาการค้นพบครั้งนี้พร้อมกับเหรียญรูปใบหน้าเคลีโอพัตรา 22 เหรียญซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ว่าวิหารแห่งนี้เป็นสุสานของบุคคลชั้นสูงในรัชสมัยของพระนางอย่างไรก็ตามยังไม่พบหลักฐานที่ชัดเจนว่าเป็นพระศพของเคลีโอพัตราหรือมาร์คแอนโทนีในปี 2012 นักโบราณคดีค้นพบห้องใต้ดินและอุโมงค์เพิ่มเติมที่ทาโพซิริสแมกนาบางอุโมงค์ยาวหลายกิโลเมตรและลึกลงไปใต้ระดับน้ำทะเลซึ่งทำให้การขุดค้นเป็นไปได้ยากการศึกษาเอกสารโบราณในปี 2015 โดยนักประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดเผยให้เห็นรายละเอียดเกี่ยวกับความสามารถทางภาษาของเคลีโอพัตราโดยพลูทาร์กเขียนไว้ใน Life of Mark Antony ว่าเธอสามารถสนทนากับชาวเอธิโอเปียโทกราไดฮีบรูอาหรับซีเรียมีเดียพาเทียและชนชาติอื่นๆโดยไม่ต้องใช้ล่ามและเธอเป็นฟาโรห์ราชวงศ์ทอเลมีคนแรกที่เรียนรู้ภาษาอียิปต์อย่างไรก็ตามนักวิชาการคิดว่าเคลีโอพัตราอาจจะใช้ภาษาเหล่านี้ในบริบทพิธีกรรมและการต้อนรับทูตต่างประเทศอย่างเป็นทางการเท่านั้นไม่ใช่สนทนาได้คล่องในชีวิตประจำวันในปี 2019 ดรแคทเธอรีนมาร์ติเนสและทีมได้ค้นพบมัมมี่2 ร่างที่มีลิ้นทองคำติดอยู่ในปากนับว่าเป็นกุญแจสำคัญที่ยืนยันว่าวิหารแห่งนี้เป็นสุสานชั้นสูงสำหรับบุคคลสำคัญที่ต้องการพลังในการสื่อสารกับเทพโอซิริสในโลกหลังความตายอีกทั้งยังเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่สนับสนุนความเชื่อของนักโบราณคดีว่าสุสานที่สาบสูญของพระนางเคลีโอพัตราอาจซ่อนอยู่ในบริเวณใกล้เคียงนี้เองในปี 2020 แม้การขุดค้นจะชะลอตัวจากสถานการณ์โควิด -19 ทีมนักโบราณคดีที่แหล่งโบราณคดีทาโพซิริสแมกนาได้ใช้เทคโนโลยีเรดาร์อย่างทะลุพื้นดินหรือ GPR สำรวจโครงสร้างใต้ดินและพบสัญญาณของสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ที่ยังไม่ถูกขุดเปิดเต็มรูปแบบช่วยยืนยันว่าพื้นที่นี้ยังมีศักยภาพทางโบราณคดีสูงปี 2021 งานวิจัยด้านชีวโบราณคดีเกี่ยวกับมัมมี่ในยุคราชวงศ์ทอเลมี
ช่วยเพิ่มความเข้าใจเรื่องเชื้อสายของชนชั้นปกครองยุคปลายอียิปต์โบราณโดยตอกย้ำว่าราชวงศ์ทอเลมีมีรากเหง้ากรีกมาซิโดเนียนแม้รายละเอียดเชิงสายเลือดของคลีโอพัตรานั้นจะยังไม่สามารถสรุปได้อย่างเด็ดขาดพฤศจิกายนปี 2022 ทีมของดร. แคทเธอรีน มาร์ติเนสได้ค้นพบอุโมงค์หินขนาดใหญ่ยาวราว 1,305 เมตรลึกประมาณ 13 เมตรใต้พื้นดินที่ทาโพซิริสแมกนาและมีบางส่วนถูกน้ำทะเลท่วมซึ่งนักโบราณคดีเรียกอุโมงค์นี้ว่าปาฏิหาริย์ทางเรขาคณิตโดยเพราะมีโครงสร้างลักษณะคล้ายกับอุโมงค์ส่งน้ำอูพาลินอสซึ่งเป็นวิศวกรรมแบบกรีกโรมันการค้นพบนี้มีนัยสำคัญเพราะอาจเชื่อมต่อไปยังพื้นที่สำคัญเช่นเขตสุสานหรือสิ่งก่อสร้างพิธีกรรมในปีถัดมาปี 2023 การขุดค้นต่อเนื่องบริเวณวิหารพบโครงกระดูกวัตถุพิธีกรรมและเครื่องประดับโลหะมีค่าแม้ยังไม่สามารถยืนยันความเกี่ยวข้องโดยตรงกับคลีโอพัตราแต่พบวัตถุที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของพื้นที่ในยุคทอเลมีตอนปลายธันวาคมปี 2024 ได้มีการค้นพบเหรียญจำนวนหลายร้อยเหรียญที่มีพระพักตร์ของคลีโอพัตราพร้อมรูปปั้นหินอ่อนขนาดเล็กและสุสานหลายแห่งใต้กำแพงด้านใต้ของวิหารการค้นพบนี้เรียกได้ว่าเป็นการช่วยยืนยันความเชื่อมโยงของสถานที่กับยุคสมัยของคลีโอพัตราแม้นักวิชาการบางส่วนจะเห็นว่ารูปปั้นอาจเป็นเพียงศิลปะโรมันแต่ไม่ใช่พระนางโดยตรงก็ตามโดยรวมแล้วช่วงปี 2020 ถึง 2024 ถือเป็นระยะเวลาที่ข้อมูลเชิงโครงสร้างและวัตถุหลักฐานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ทาโพซิริสแมกนาได้กลายเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำคัญของการค้นหาความจริงเกี่ยวกับคลีโอพัตราในศตวรรษที่ 21ในเดือนกันยายนปี 2025 ที่ผ่านมาการสำรวจใต้น้ำใกล้ทาโพซิริสแมกนาได้กลายเป็นประเด็นระดับนานาชาติเมื่อมีรายงานจาก National Geographic และการประกาศจาก Egyptian Ministry of Tourism and Antiquity เกี่ยวกับการค้นพบท่าเรือโบราณที่จมอยู่ใต้น้ำใกล้ทาโพซิริสแมกนาในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนใกล้แนวชายฝั่งโบราณโดยทีมนักโบราณคดีนำโดยแคทเธอรีน มาร์ติเนสร่วมกับโรเบิร์ต บัลลาร์ดนักธรณีวิทยาทางทะเลและอดีตเจ้าหน้าที่กองทัพเรือสหรัฐที่เป็นหัวหน้าทีมค้นพบซากเรือไททานิกในปี 1985 ได้ใช้เทคโนโลยีใต้น้ำขั้นสูงมาใช้และได้ค้นพบท่าเรือโบราณที่จมอยู่ใต้น้ำลึกประมาณ 12 เมตรบริเวณนอกชายฝั่งของวิหารทาโพซิริสแมกนาท่าเรือนี้ประกอบด้วยโครงสร้างแถวยาวสูงกว่า 6 เมตรมีเสาพื้นหินขัดเงาบล็อกซีเมนต์สมอเรือและโอ่งแอมโฟราซึ่งเป็นไหดินเผาทรงสูงสำหรับเก็บไวน์น้ำมันมะกอกหรือน้ำปลาจำนวนมากซึ่งจากหลักฐานการค้นพบนี้นับเป็นสิ่งที่ช่วยยืนยันว่าเมืองนี้เคยเป็นศูนย์กลางการค้าทางทะเลที่สำคัญในยุคของคลีโอพัตราการค้นพบนี้เชื่อมโยงกับอุโมงค์ใต้ดินยาว 1,305 เมตรที่ค้นพบเมื่อปี 2022 ซึ่งอาจจะเชื่อมต่อจากวิหารไปสู่ทะเลการสำรวจทางธรณีวิทยาพบว่าแนวชายฝั่งโบราณอยู่ห่างจากชายฝั่งปัจจุบันประมาณ 4 กิโลเมตรซึ่งสมมติฐานว่าท่าเรือนี้อาจเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายพระศพของคลีโอพัตราผ่านอุโมงค์ใต้ดินไปสู่สุสานลับที่ซ่อนอยู่ก่อนพื้นที่จะจมอยู่ใต้น้ำหลังจากเกิดแผ่นดินไหวและสึนามิในปี 365 และนอกจากนี้ในปี 2025 โดยทีมของนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสฟรองโกติโอยังได้ค้นพบเรือสำราญโบราณที่เรียกว่าทาลาเมกอสซึ่งเป็นเรือที่มีลักษณะใช้สำหรับพิธีกรรมทางศาสนาและใช้ล่องเรือสำราญในยุคอียิปต์โบราณใกล้กับซากพระราชวังของคลีโอพัตราในท่าเรือหลวงของอเล็กซานเดรียอีกด้วยการค้นพบล่าสุดทั้ง2ครั้งในปี 2025 นั้นนับว่าเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับชีวิตและยุคสมัยของคลีโอพัตราและยังคงสร้างความหวังว่าสุสานของเธออาจถูกค้นพบในอนาคตอันไกลแม้ความก้าวหน้าทางโบราณคดีจะเดินหน้าอย่างต่อเนื่องแต่จนถึงวันนี้ยังไม่มีหลักฐานชิ้นใดที่สามารถยืนยันได้อย่างเป็นทางการว่ามีการค้นพบสุสานของคลีโอพัตราที่ 7 ฟิโลปาตอร์ความว่างเปล่าในจุดสำคัญที่สุดของเรื่องราวนี้เองที่ทำให้พระนางยังคงมีชีวิตอยู่ในโลกปัจจุบันผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของ CBD และน้ำมัน MCT ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยเรื้อรังครับ CBD Daily Oil สามารถใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันเพื่อช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานและในเวลากลางคืนเพื่อช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน 1-2 ชั่วโมงครับจากเสียงผู้ใช้ที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานพบว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องอาการปวดหลังนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ
คิดว่า CBD มีประโยชน์ในด้านอื่นๆ อีกอย่างไร ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ